สบายดีทุกคนวันนี้แม่น้องแอนก็สิไปกินทานเนาะอยู่บ้านคิดี้พี่น้องวันนี้ก็อากาศหนาวเนี่ยจักหน่อยพี่น้องแล้วตอนนี้ก็สิมาท่าพ่อน้องแอนเนาะยังเอาเขาไปซีนี่ไปซอยนั่นบ้านคิดี้เนาะเพิ่นอยู่บ้านนาไนนี่แหละพี่น้องพ่อเพิ่นเสียตอนนี้ก็ยังท่าพ่อน้องแอนมาไปซีเขาเนาะนั่งท่าก่อนพี่น้อง Hello.